ครับเต็มอิ่มที่ได้เดินทางมาต้อนรับท่านวันนี้นะครับถ้าเป็นไม่ได้เราอยากจะกอดทุกคนน้ำตาซึมครับน้ำตาซึมออกจากลูกตาแล้วเรารอวันนี้มา 17 ปีรอคอยท่านกลับแผ่นดินมันมีความรู้สึกว่าเราได้บุคคลที่เรารักกลับบ้าน